เนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันครัวคนที่ค้นสูตรขึ้นมาเองนะครับกินยังไงให้ลูกค้ากินอย่างนั้นห้ามลดต้นทุนวัตถุดิบห้ามลดคุณภาพวัตถุดิบเป็นไปได้ยังไงอร่อยทุกเมนูหอมมากทายังจมูกพาไปพากินร้านเด็ดร้านมันไม่เคยพลาดพาความอร่อยครบจบท้องมันร้องจมูกมันได้กลิ่นพาคนไปทุกที่อร่อยอิ่มไม่ผิดหวังสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจมูกพาไปนะคะเป็นการเปิดรายการแบบไหนเอาใหม่สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจมูกพาไปนะคะวันนี้จมูกพาแป้งกับพี่เข้มมาอยู่แถวย่านบางบอนนะใกล้ตรุษจีนแบบนี้ก็เลยจะมาพากินข้าวหมูแดงสไตล์ฮ่องกงกันนะจะบอกว่าร้านนี้แอบส่องมานานมากแล้วว่าหมูแดงเขาแบบดูนุ่มชุ่มฉ่ำน่ากินมากเลยอยากมานานแล้วนะร้านนี้พี่เข้มไม่ยอมพามาสักทีเนี่ยนี่ทำเป็นยิ้มอ่อนส่วนการเดินทางถ้าขับรถมาร้านตั้งอยู่ซอยเอกชัย65เอามาจอดที่หน้าร้านเขาได้เลยนะหรือว่าถ้าที่จอดหน้าร้านเขาเต็มเพราะมันมีอยู่แค่ 2-3 คันเนาะก็เอามาจอดที่บิ๊กซีได้แล้วเดี๋ยวจะพาเดินข้ามฝั่งไปที่ร้านเขากันจะมีบันไดนะทุกคนให้เราปีนเดี๋ยวจะไปสาธิตให้ดู ไปไหนเธอพาไปสิพอเราจอดรถจากบิ๊กซีตรงนี้เสร็จใช่ไหมเราก็เดินมาตรงนี้เราก็ปีนอันนี้เลยนะขึ้นก่อนไหมคะ หนูน่าจะนาน เห็นไปก่อนนี่คือคนเป็นเซียนกล้าม นี่เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูเธอไม่บอกฉันว่าฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยโอเคนะอย่างนี้นะทุกคนมันจะลำบากนิดนึงแต่ว่าเราทำได้ นี่พอเราข้ามมาเสร็จใช่ไหมร้านเขาจะอยู่ตรงนี้เลยนะร้านสีแดงๆตรงนี้เห็นชัดแน่นอนเขาจะมีป้ายอยู่นะตามมาเลยขอหลบแดดได้ไหม ถึงแล้วนะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านชาซิ่วฟ่าน by SML นะหรือว่าร้านข้าวหมูแดงฮ่องกงโดยคุณแม่สุมาลีขับรถเข้ามายังไงก็เจอป้ายใหญ่มากสีแดงหาง่ายแน่นอนโอเควันนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปล้มหมูกันนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจมูกพาไปกันด้วยนะจะได้พามานั่งกินข้าวด้วยกันบ่อยๆถ้าพร้อมกันแล้วตามกินไปกันเลยร้านเขาไม่ใหญ่มากนะบรรยากาศสบายๆเหมือนมากินข้าวบ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนั่งกินไปก็ดูในครัวเพลินๆไปนะสับหมูสับเป็ดสับไก่กับมือเป็นระวิงไม่ได้หยุดเลยเข้ามาถึงก็เจอหมูแดงเป็นแผงหมูกรอบเป็นแผ่นใหญ่ๆเป็ดย่างอีกตั้งหลายตัวหมูแดงอันเนี้ยชุบน้ำซอสเสร็จก็เอามาเบิร์นไฟอีกทีนะหูยซอสเขาน่ากินมากหมูแดงเขาใช้ส่วนคอหมูเลยนะไม่ค่อยเจอร้านไหนเลยว่าไหมมาถึงคิวเป็ดย่างหูยชิ้นจะหนาไปไหนพี่เขาได้กำไรปะเนี่ยหั่นชิ้นหนาวางลงจานพี่เขาช่างทุกอันนะไม่มีพลาดแน่นอนหมูกรอบที่เนี่ยก็เป็นสไตล์ฮ่องกงแท้ๆเลยนะใช้การอบอย่างเดียวไม่ทอดเลยสับกันเสียงดังฟึบฟับไม่ได้หยุดเลยนะทั้งวันดูหนังหมูกรอบดีน่ากินมากเปิดตู้มาก็จะเจอขุมทรัพย์อีกอย่างหนึ่งนะก็คือไก่ย่างชาซิวตัวน้ำซอสเขาก็เหมือนหมูแดงแหละแล้วก็เอามาเบิร์นไฟอีกรอบนึงเหมือนกันไก่ชิ้นหนาๆช่ำๆโอ้ยไม่อยากจะคิดเลยว่าจะหอมขนาดไหนเนี่ยมาถึงคิวเขาหยกกันนะหมู3ชั้นนุ่มๆตุ๋นกับผักดองกินกับข้าวสวยหรือหมั่นโถก็น่าจะฟินไปหมดหุยผักชีแทบปิวหมั่นโถขาวอวบน่ากินอยากเอาเข้าปากมากเลยนะเนี่ยนี่มันเต้าหู้คั่วพริกเกลือนี่เต้าหู้ร้านเนี้ยเขาก็สั่งตรงมาจากสงขลาเลยนะเป็นเต้าหู้คองแงะเอามาทอดกรอบทีนึงก่อนแล้วค่อยเอาลงไปคั่วกับพริกเกลืออันนี้เขาใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วนะก็คือเขาผสมเครื่องปรุงไว้หมดแล้วนะแล้วก็ลงไปคลุกกับเต้าหู้ที่เพิ่งทอดใหม่ๆเลยนี่กระเทียมเจียวรอบสุดท้ายแล้วก็ผัดแล้วก็เสร็จเอาขึ้นแล้วนะไฟแรงมากทุกคนเสร็จแล้วเต้าหู้คั่วพริกเกลือพร้อมเสิร์ฟแล้วน่ากินมากทุกคนดูดิโหย
พริกเกลือดูแบบสะใจมาก เมนูนี้ข้าวผัดหยางโจนะทุกคนดูกระทะร้อนมากจะเริ่มจากการใส่ไข่ก่อนเลยนะ แล้วก็ตามด้วยข้าวแค่เห็นลีลาก็อร่อยแล้วเปล่าดูไฟแรงมากทุกคนมันจะไม่หอมยังไงไหวอะพอผัดข้าวจนเริ่มล้วนขึ้นมาแล้วนะพี่เขาก็ใส่เครื่องปรุงตามลงไปนะทุกคนเครื่องปรุงที่ร้านเขาจะไม่ได้แบบใช้ซอสใช้ซีอิ๊วเลยนะก็คือจะเป็นผงหมดเลยแล้วก็ผัดลงไปแบบนี้ข้าวมันก็จะยิ่งไม่แฉะนะทุกคนสีข้าวเริ่มเข้มขึ้นมาแล้วนะทุกคนดูสิมันไม่ได้เกิดจากเครื่องปรุงเลยนะเกิดจากการที่เขาคั่วอย่างนี้จนสีเปลี่ยนเลยนะหูยน่ากินมากสุดยอดไปเลยมันจะไม่อร่อยยังไงไหวเมนูเนี้ยฮะใช่ไหมข้าวผัดเขาจะเป็นสไตล์แห้งๆเลยนะล้วนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะอยากกินแล้วอ่ะไข่ดาวน่ากินมากอันนี้พี่เขาปิดเตาไปแล้วนะเตายังร้อนขนาดนี้เลยการทอดไข่ดาวก็มีเคล็ดลับนะเนี่ยใครบอกว่าไข่ดาวทำง่ายไม่จริงหรอกไข่ดาวที่บ้านทำไม่ได้อย่างนี้นะไม่อร่อยเท่านี้แน่นอนเริ่มด้วยขิงกับกระเทียมก่อนเลยนะหอมแน่นอนเมนูนี้แล้วก็ใส่กาหนาช่ายลงไปเลยนะชอบลีลาพี่เขาอ่ะ 2 เตาแข่งกันแล้วนะคะตอนนี้ออเดอร์ล้นทำไม่ทันแล้วร้อนแรงแผดเผาสุดๆเสร็จแล้วนะเมนูนี้น่ากินมากทุกคนดูดีดูเหมือนง่ายแต่ทำเองไม่น่าง่ายโอ้มีโรยกุ้งกรอบด้วยนี่โรยกุ้งกรอบน่ากินขึ้นมาแล้วอันนี้เป็นข้าวไข่ข้นชาซิวนะเป็นข้าวแล้วก็โปะไข่ข้นชาซิวลงไปเลยไข่ข้นดูเยิ้มๆฉ่ำๆเลยนะนี่เขาโปะหมูแดงลงไปบนไข่ข้นเลยอุ๊ยน่ากินมากดูจุยซี่ชุ่มฉ่ำสุดๆไม่ถึง5 นาทีก็เสร็จแล้วนะทุกคนเมนูนี้แต่ทีเด็ดน่าจะอยู่ที่ไข่ข้นกับหมูแดงน่ากินนะสีสวยมากโอ้ยไม่ไหวแล้วหิวไปที่โต๊ะกันเลยดีกว่าไปกันเลยโอเคตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เอ็กเจ้าของร้านข้าวหมูแดงฮ่องกงบายสุมาลีนะชื่อ SML นี่ย่อมาจากชื่อคุณแม่ ชื่อผมนะสุมาลีเลยครับ ตอนแรกเราคิดว่าเป็นไซส์ SML เนาะไม่ใช่นะทุกคน ต้องการให้เข้าใจแบบนั้นแหละครับแล้วเดี๋ยวให้มาถามกันทีหลังจะได้มีผมจะได้มีอะไรคุยของพี่เอ็กนะมาแล้วก็อย่าลืมมาคุยกับพี่เอ็กนะถ้าเจออยากคุยกับลูกค้าอยากคุยกับทุกคนครับถ้าเป็นไปได้ก็แบบว่าเข้ามาแล้วก็มาคุยกันดีกว่าเหมือนมาเยี่ยมบ้านเพื่อนไปเยี่ยมบ้านญาติสบายกันนะมาคุยกับพี่เอกเดินพี่เอกน่ารักคุยได้คุยได้ทุกเรื่องยกเว้นยืมตังค์นะฮะ เปิดมานานเลยยังค่ะร้านนี้ถ้านับตั้งแต่ day 1น่ะคือเปิดช่วงโควิดครับแต่ตอนแรกเห็นไม่มีหน้าร้านใช่ไหมใช่เพิ่งเปิดหน้าร้านปีที่แล้วครับครบปีหนึ่งพอดีประมาณปีหนึ่งพอดีใช่ฮะจะบอกว่าเป็นร้านใหม่ก็ก็ร้านหน้าร้านใหม่แต่ว่าร้านหลังบ้านหลังบ้านมันส่งมานานแล้วมีคนรู้จักพอสมควรไม่ได้เยอะเฉพาะคนละแวกที่เราส่งอะไรอย่างเงี้ยได้ยินว่าหมูแดงที่ร้านเป็นสูตรของคนไทยเองไม่ได้สูตรจากฮ่องกงแต่เหมือนฮ่องกงแท้ๆเลยไหมคะจริงๆผมคนที่ค้นสูตรขึ้นมาเองนะครับเบสจากร้านหมูแดงที่ฮ่องกงที่เราชอบมาปรับสูตรซึ่งมันมีหลากหลายมากฮ่องกงเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันครัวแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันแต่ทีนี้เราชอบแบบไหนล่ะก็เอาสูตรจากนู่นมาทำมันก็เลยกลายเป็นสูตรคนไทยแบบผม100%เรียกว่าไม่ใช่สูตรของคนฮ่องกงเป็นสูตรของคนไทยแต่เป็นสไตล์แบบฮ่องกงปรับชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นมาปรับใช้เพราะว่าต้องการให้เป็นสิ่งที่แบบตัวเองทานจริงๆลูกค้าก็จะได้ทานแบบนั้นด้วยใช่อันนี้ก็คือเป็นสูตรที่คุณแม่สุมาลีคิดค้นขึ้นมาเลยไหมคะจริงๆแล้วมีสูตรก้นครัวของหม่าอยู่ประมาณ 5-6 เมนูนอกนั้นเนี่ยผมทำขึ้นมาก็ให้หม่า QC ให้หม่าเรียงลำดับกระบวนการให้เวลาเราติดปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ปรึกษาหม่าว่าเราทำยังไงต่อดีบางอันก็เป็นไอเดียเราบางอันก็เป็นไอเดียหม่าน้ำจิ้มบางอันเราอยากได้น้ำจิ้มที่มันแตกต่างร้านเราน้ำจิ้มเยอะมากบางอย่างเราก็ขอไอเดียจากหม่าใส่อะไรดีมั้ยเช่นซีอิ๊วดำร้านเราก็จะแบบใส่ทั้งงาดำคั่วแล้วก็ดอกเกลือเวลากินกับหมูกรอบมันก็จะติดขึ้นมาได้ดีกว่าจนทุกวันนี้บางเมนูก็ยังปรับอยู่นะครับลูกค้ามาบอกเงี้ยเค็มไปหวานไปหรือว่าอยากได้แบบนี้มากกว่าเราก็จะโอเคเราก็มาพิจารณาแล้วก็ปรับเรียกว่าพี่เอ็กซ์กับมาเนี่ยช่วยกันคิดขึ้นมาดีกว่าปรับนั่นปรับนี่นิดๆหน่อยๆพี่เอ็กซ์ใช้หมูวันนึงเนี่ยกี่โลคะเห็นแบบทุกเมนูแบบเน้นอาทิตย์นึงน่าจะตกประมาณ150-200 โลท
ทั้งหมูแดงหมูกรอบแต่ถ้าเป็นเทศกาลก็จะเยอะกว่านี้อย่างตรุษจีนที่จะมาถึงเนี่ยวันที่28เทศกาลตรุษจีนพอดีทุกคนสั่งซาแซได้นะครับก็มีเป็ดย่างหมูกรอบหมูแดงก็จะเป็นเป็ดย่างหมูแดงไก่ซีอิ๊วก็ได้สั่งเป็นตัวได้ปกติจะไม่ได้ขายเป็นตัวแต่ว่าถ้าเป็นเทศกาลศาสตร์จีนตรุษจีนอย่างเงี้ยเราจะขายเป็นตัวด้วยครับขายของ ขายของ ครับผม จากที่ฟังดูรู้สึกว่าใช้ของมีคุณภาพหมดเลยเรียกว่าคัดมาดีกว่าคัดสรร มาสอนเราว่ากินยังไงให้ลูกค้ากินอย่างนั้นจะลดต้นทุนอะไรก็ได้แต่ห้ามลดต้นทุนวัตถุดิบห้ามลดคุณภาพวัตถุดิบเพื่อคุณภาพที่มันสม่ำเสมอ ก็คือกินที่บ้านยังไงขายก็ขายแบบนั้นเลย คนก็ถามว่าทำไมถึงใช้เนื้อหมูดีที่นี่ใช้เนื้อหมู SPL อย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันไม่ต้องไปกังวลคุณภาพที่เวลาเนื้อหมูจากที่อื่นมามันจะมีแบบดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ SPL มันค่อนข้างเขาควบคุมคุณภาพได้คงที่แล้วก็ไม่มีกลิ่นสาบเลยเนื้อหมูเขาก็จะแบบเลี้ยงจากซูเปอร์ฟู้ดก็เลี้ยงในพื้นที่ปิดมันก็จะทำให้หมูเนี่ยมีคุณภาพไม่มีกลิ่นสาบแล้วก็เนื้อนุ่มค่อนข้างเท่ากัน อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะทุกคนพี่เอ็กก็คือใช้หมูอันเนี้ยมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยเป็นของ SPL เรียกได้ว่าใส่ใจมากจริงๆนะอยากให้ลูกค้าได้ทานของดีๆนี้พี่เอ็กใช้หมูไปทำอะไรบ้างคะจ่ายบินซื้อของส่งของอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อะไรนะฮะใช้อะไรนะฮะทำได้ทุกอย่างอยากให้ทำอะไรก็ทำครับเตรียมก่อนก็ได้ผมรำผมไม่ค่อยเก่ง โอเคอันนี้เห็นพี่เอ็กหมูเป็นทั้งคุณพ่อแล้วก็ดูแลร้านด้วยเหนื่อยไหมคะ เป็นเดอะแบกอยู่ เดินไปแหกแล้วค่ะ ถ้าเป็นเดอะแบกอยู่ก่อนหน้านี้คือ Delivery คือมือหนึงถือมีดหั่นหมูอีกมือหนึงเอาโทรศัพท์ โอ้โห วางเสร็จปุ๊บตอบแชทหั่นหมูต่อเข้าของแล้วก็ไปส่งให้หน้าบ้าน เป็นทุกอ แล้ว ย่า ก็ ง วิ่ง ให้ วิ่ง แล้ เข้าว มาวิ่งเข้ามาแล้วก็หั่นต่อ ตอนช่วงที่เป็นแบบแค่ลูกน้องคนเดียวอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆมีลูกน้องมาเรื่อยๆค่อยๆทำอะครับ น้ำจิ้มนี่มีเยอะมากเดี๋ยวเราให้พี่เอ็กช่วยอธิบายดีกว่าจะได้แบบครบครัน เริ่มจากหมูกรอบก่อนแล้วกันนะครับ ได้ หมูกรอบจะมีน้ำจิ้มเฉพาะ2ตัวมียูสุฮันนี่มัสตาร์ดซีอิ๊วดำงาคั่ว2ตัวนี้นะครับ โอเค เป็ดย่างนะครับจะมีน้ำราดเป็ดตัวนี้นะครับแล้วก็บวยกรน้ำส้มแดงแล้วก็ที่เห็นเป็นอย่างนี้คือซอสลูกปุนลิ้นจี่นะครับสีม่วงเกิดจากบีทรูทก็ไก่ซีอิ๊วจะมีซีอิ๊วที่เอาไว้ราดไก่ซีอิ๊วก็น้ำจิ้มน้ำมันต้นหอมขิงเป็นน้ำจิ้มอเนกประสงค์ที่กินกับไก่หมูแดงทานคู่น้ำมันพริกกระเทียมกระปุกตรงกลางที่เป็นซิกเนเจอร์ที่ร้านแล้วก็มีพริกน้ำปลากินกับข้าวผัดหยางโจวที่ฮ่องกงไม่มีพริกน้ำปลาหรอกครับ ให้เข้ากับคนไทย เราก็ ใช่ไหมคะ เพิ่มพริกน้ำปลาเข้ามา โอเค ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะ อาหารเต็มโต๊ะเลยเดี๋ยวเราขอบคุณพี่เอกแล้วก็ขอตัวไปชิมทั้งหมดนี้กันเลยดีกว่า นี่ล้มหมูมาแล้วนะทั้งตัว เต็มโต๊ะนะ ขอบคุณพี่เอกมากนะคะ เราเริ่มด้วยเมนูอะไรก่อนดี ก็ต้องหมูแดงหมูกรอบป่ะเมนูนี้บาร์บีคิวรวม5อย่างนะก็คือมีหมูแดงหมูกรอบไก่ซีอิ๊วไก่ชาซิวแล้วก็เป็ดย่างจานนี้620 บาทนะ500 กรัมเรียกได้ว่าครึ่งโลกันเลยทีเดียว หมูกรอบก่อนเลยดีกว่าชิมเลยนะหมูกรอบคำแรกอันนี้จิ้มกับน้ำจิ้มยูสุฮันนี่มัสตาร์ดนะเหลืองๆอย่างนี้เลยดีมากน้ำจิ้มดีมากยูสุแบบตีจมูกขึ้นมาเลยนะหมูกรอบนี่คือจะบอกว่าทางร้านไม่ได้ทอดเลยนะอบอย่างเดียว 100% เลยนะแบบตามสูตรฮ่องกงอย่างแท้จริงเฮ้ยขอหมูกรอบอีกคำได้ไหมเข้าปากฉันซะดีๆเสียงไหมกรอบมากหนังมันแบบกรอบกลัวมากที่ขนาดแบบตั้งทิ้งไว้สักพักแล้วนะยังกรอบอยู่เลยทุกคนจิ้มซอสซีอิ๊วดำงาคั่วนะน้ำจิ้มอันนี้ดีมากทุกคนกลิ่นงาตีขึ้นมาเลยอันนี้อร่อยมากต่อไปหมูแดงปะล่ะอันนี้หมูแดงก็คือเป็นส่วนของคอหมูนะฉ่ำมากนุ่มมากผิวด้านนอกที่เขาทอชมาเบิร์นมาหอมเบาๆเนี่ยนะคือรสชาติเข้มข้นมากว่าไม่ได้เหมือนกินที่ฮ่องกงอยู่นะตอนนี้จะขอจิ้มน้ำมันพริกกระเทียมสุดเด็ดที่พี่เอ็กแนะนำมาก่อนดีกว่าน้ำมันพริกกระเทียมหอมมากหอมน้ำมันหอมกระเทียมจิ้มแล้วก็อร่อยไปอีกแบบนะแต่ไม่จิ้มก็อร่อยแล้วเหมือนกันต่อไปเราจะกินไก่ซีอิ๊วนะจิ้มอะไรเดี๋ยวคือน้ำจิ้มเขาต้องดูโพยนะคนเพราะเราไม่สามารถจำมันได้ ไก่ซีอิ๊วก็ต้องซีอิ๊วราดไก่แต่เราจะจิ้มให้ดูดีกว่าไก่เขานุ่มฉ่ำเลยนะน้ำจิ้มต้นหอมนะจิ้มให้ดูแบบเน้นๆอุ้ย กินเลยนะน้ำจิ้มอร่อยมากน้ำมันต้นหอมอันนี้คือมันเพิ่ม texture ของต้นหอมให้เพียวนิดนึงแล้วก็มีกลิ่นหอมขึ้นมาเลยแนะนำให้จิ้มอันนี้คือดีมากต่อไปอันนี้เป็นไก่ย่างชาซิวนะกินเลยนะ
ซอสก็คือเหมือนตัวหมูแดงแหละแต่ว่าเปลี่ยนจากหมูเป็นไก่เขานุ่มชุ่มฉ่ำดีเลยนะไม่แห้งเลยย่างมาดีมากต่อไปเมนูสุดท้ายของจานนี้ก็คือเป็ดย่างนะทุกคนเราจะจิ้มน้ำจิ้มบวยก่อให้ดูก่อนเลยนะเป็ดคือเนื้อนุ่มมากนะไม่มีกลิ่นสาบเลยหนังเขาจะเป็นสไตล์แบบไม่ได้ย่างมากรอบมากนะเขานี่จะจิ้มซอสน้ำจิ้มลูกพรุนบ้างอร่อยเลยเข้ากันแบบไม่น่าเชื่อต่อไปข้าวผัดหยางโจก็คือ190 บาทชิมเลยนะอร่อยมากข้าวผัดเขาแบบร่วนดีจริงนะทุกคนแล้วก็หมูแดงที่ใส่มานุ่มหอมเบาๆแบบหอมกลิ่นย่างนิดนึงอ่ะคือจริงๆที่ฮ่องกงเขาไม่ได้มีพริกน้ำปลาให้นะแต่ว่าเราอยู่ประเทศไทยอะเนาะทางร้านเขาก็เลยทำพริกน้ำปลาขึ้นมาถูกใจมากติดจิ้มเหมือนกันแป้งอ่ะคนไทยชอบปรุงใช่ไหม ดูไข่แดงสิทุกคน เนี่ยถ่ายไปพี่เคกก็บ่นเนี่ยอยากกินไปนะก็ต้องรอให้เป็นใช่ปะกินเลยดีกว่าราดที่น้ำปลานิดนึงมันจบแล้วอ่ะอันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งราดซอสเสฉวนจานนี้139 บาทมีกุ้งทั้งหมด3ตัวเลยนะในเกี๊ยว1ตัวทุกคนดูดิคือมันใหญ่มากนะทุกคนจะมาลุ้นให้แป้งเอาเข้าปากทั้งคำเนี่ยไม่ได้จริงๆมันเข้าปากไม่หมดเลยนะทุกคนกุ้ง3ตัวมันล้นออกปากแล้วอะกุ้งแน่นมากนะกุ้งเป็นกุ้งเลยมันล้นแป้งลงแล้วนะเสียใจอะรู้สึกเศร้านิดนึง แต่อร่อยมากนะเมนูนี้มาแล้วต้องสั่งการันตีเดี๋ยวกุ้งเขาใหญ่มากจริงมาต่อกันที่เมนูถั่วแขกผัดกะหน่าฉ่ายกุ้งกรอบนะจานนี้160 บาทอร่อยคันหัวเลยอะเป็นถั่วแขกผัดกับกะหน่าฉ่ายแล้วคือกะหน่าฉ่ายมันมีรสชาติเค็มๆอ่อนๆแล้วกินพร้อมถั่วที่มันกรอบๆอะกินตัดกับกุ้งกรอบอะคือมันเข้ากันมากมันหอมมากชอบมากอันนี้คือแบบเป็นถั่วแขก No. 1เลยนะเมนูต่อมาคือข้าวไข่ข้นชาซิวนะจานนี้149 บาทกินเลยนะไข่ข้นมาตรฐานและอร่อยแบบมาตรฐานเลยแต่ว่าที่เนี่ยคือหมูแดงข้างบนเนี่ยมันช่วยเสริมแบบไข่ข้นแบบกินนัวเมนูเด็กๆกินง่ายเลยนะอันนี้อิ่มแน่นอนเพราะว่าจานนี้เยอะมากนะดูดิมาต่อกันที่เมนูมุ้ยซอยเขาหยก279 บาทอันนี้มันโถ3 ลูก29 บาทหอมมากทุกคนกัดเลยดีกว่านะตุ๋นมาแบบนุ่มเปื่อยเลยนะทั้งหนังทั้งมันอะไรคือแบบมันฉ่ำไปหมดเลยอ่ะขอกินกับมันโถก่อนดีกว่าแกะกระดาษก่อนอันนี้ไม่กินกระดาษแล้วนะอยากดูคลิปกินกระดาษก็ไปดูคลิปพญาสุเรนได้นะความฮามีแน่นอนอันนั้นน่ะกินกับผักกัดดองอร่อยมากผักกาดดองนุ่มมากข้าวหยกมันต้องคู่กับหมั่นโถเข้ากันมากต่อไปเต้าหู้คั่วพริกเกลือนะ149 บาทเต้าหู้คองแงะจากสงขลามาเลยนะซิมเลยดีกว่าโดนพริกเขาหั่นเต้าหู้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนแล้วค่อยไปทอดกรอบนอกนุ่มในพริกเกลือเขาจัดจานมาเผ็ดแซ่บขึ้นมาเลยแล้วก็เค็มกำลังดีอร่อยมากเต้าหู้อันนี้เมนูสุดท้ายของวันนี้แล้วนะกินจนจะลงเลยทุกคนเยอะมากวันนี้อันนี้เป็นจับฉ่ายแต้จิ๋วนะอันนี้139 บาทเป็นสูตรทางร้านโดยเฉพาะเลยนะเป็นแบบน้ำข้นๆเลยนะกินเลยดีกว่าเข้มข้นมากผักเขานุ่มหมดเลยนะแล้วก็น้ำข้นแบบตุ๋นมาแบบข้นๆไม่ได้แบบใสๆเดี๋ยวจะชิมกระดูกหมูให้ดูนับหนึ่งปากมันเลย กระดูกหมูตุ๋นมานุ่มกำลังดีนะอร่อยมากจับฉ่ายนี้คือเข้มข้นมากจริงๆมันเป็นไปได้ยังไงอร่อยทุกเมนูเลยป่ะนี่คือเรากินไปกี่เมนูอะ8 เมนูได้ป่ะวันนี้คือเยอะมากขอตัวไปกินก่อนเนี่ยพี่เคสหิวตาลอยแล้ววันนี้ก็แบบอิ่มมากเลยนะทุกคนอิ่มยังกับแบบไปกับอิ่มพูดไม่ถูก อิ่มยังกับไปตะลุยกินมา10 ร้านอ่ะวันนี้เรากินแค่ร้านเดียวเองนะแต่เกือบ10 จานแทน สรุปเลยนะว่าข้าวหมูแดงฮ่องกง SML อ่ะเป็นร้านที่แบบควรค่าแห่งการมามากๆใช่ไหมอร่อยไหมวันนี้เนี่ยให้พามาตั้งนานแล้วเนี่ยอร่อยลุงนี้พามาตั้งนานแล้วก็คืออร่อยเหมือนกินที่ฮ่องกงเลยนะอารมณ์แบบฮ่องกงก็แค่ปากซอยเปล่าแค่บางบอนเองเนี่ยแล้วก็อย่างที่บอกเนาะว่าร้านเขาคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีใช้หมูจาก SPL แบบมั่นใจในคุณภาพได้เลยนะใส่ใจคนกินสุดๆแล้วก็เวลาเรามากินฟิลก็เหมือนแบบกิน
กินข้าวบ้านเพื่อนเลยนะบริการดีประทับใจมากพี่เอกก็คือน่ารักมากใครมาก็มาคุยกับเขาได้นะแบบคุยได้ทุกเรื่องเลยเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปเนี้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจมูกพาไปด้วยนะ ฝากด้วยนะครับ นี่ทำเป็นอ้อน ใครมีอะไรก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะรออ่านรอตอบอยู่นะคลิปหน้าจะพาไปตะลุยกินที่ไหนรอติดตามด้วยนะ คิดถึงหมูแดงฮ่องกงคิดถึง SML นะทุกคนบ๊ายบาย ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องจมูกพาไปด้วยนะ จะได้พาไปกินด้วยกันบ่อยๆ